จากเมืองที่เคยถูกทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แต่ปัจจุบันครับกลายเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองและได้รับความนิยมมากๆและยังมีท่าเรือที่สำคัญที่สุดของประเทศอีกด้วยมีวัดและศาลเจ้าเก่าแก่และยังเป็นเมืองต้นกำเนิดของอาหารมากมายนี่คือนางาซากิประเทศญี่ปุ่นสวัสดีครับทุกคนนะฮะและตอนนี้ครับเราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับและนี่คือจังหวัดนางาซากิแห่งภูมิภาคคิวชูครับคือนางาซากิต้องบอกก่อนว่าหลายคนอาจจะคุ้นชื่อจากการที่แบบมันเป็นเมืองหนึ่งครับที่เคยถูกนิวเคลียร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับที่เป็นการปิดฉากของสงครามโลกนั่นเองแต่จริงๆแล้วเมืองนี้มันมีอย่างอื่นอีกเยอะมากนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนางาซากิเนี่ยจะมีบรรยากาศแบบยุโรปเพราะว่าในช่วงสมัยก่อนนะครับมันเป็นเมืองท่าเนี่ยมีชาวตะวันตกนะครับเข้ามาที่นี่เยอะมากครับและแน่นอนครับทริปนี้ทั้งทริปนะครับเราจะมาใช้ชีวิตแบบไร้เงินสดกันนะครับด้วยบัตรนี้ครับ U-Trip Multi Currency Wallet นะครับผมของทาง U-Trip นั่นเองซึ่งจริงเนี่ยผมใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับมันมีมาทั้งแอปแล้วก็ Mastercard ด้วยครับบอกเลยครับว่าสามารถใช้จ่ายทุกอย่างได้เลยไม่ว่าจะเป็นการไปตื๊ดบัตรนะฮะหรือว่าไปเสียบใช้จ่ายได้หมดนะฮะแล้วก็ได้เรทดีมากด้วยแต่ว่าจะดีขนาดไหนใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในทริปนี้กันไปฮะนางาซากิฮะสำหรับเมืองนางาซากิเนี่ยนะครับเป็นเมืองหลวงของจังหวัดนางาซากิตั้งอยู่ภูมิภาคคิวชูประเทศญี่ปุ่นนี่เองครับหรือก็คือภาคใต้ของญี่ปุ่นนั่นแหละและยังเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดด้วยนะฮะที่นี่นะครับมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 400,000 คนครับโดยลักษณะของเมืองเนี่ยนะครับจะคล้ายกับอัฐจันทร์นะและยังเป็นเมืองที่มีถนนคดเคี้ยวเยอะมากด้วยนะแต่ในอดีตเนี่ยนะครับนางาซากิเนี่ยเป็นหมู่บ้านชาวประมงขนาดเล็กครับและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองจนกระทั่งครับเริ่มมีการติดต่อกับชาวโปรตุเกสซึ่งในตอนนั้นเนี่ยโปรตุเกสเนี่ยนะฮะเขาค้าขายกับจีนเป็นหลักครับทำให้เมืองนางาซากิเนี่ยนะครับได้รับอิทธิพลจากจีนมาด้วยซึ่งก็มีทั้งวัฒนธรรมจีนสถาปัตยกรรมแบบจีนหรือว่าอาหารต่างๆนะครับก็เข้ามาอยู่ในนางาซากิเช่นกันหรือแม้แต่เรื่องวัดเนี่ยนะครับก็สามารถใช้เล่าอดีตนะครับประวัติศาสตร์ของนางาซากิได้เช่นกันอย่างวัดหนึ่งนะครับที่อยู่คู่กับเมืองนางาซากิมานานมากนะครับได้แก่วัดโคฟูกุจิครับวัดนี้เนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ที่สุดในเมืองเลยนะโดยภายในอาคารของตัววัดเนี่ยนะครับจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนประกอบด้วยไม้แกะสลักจำนวนมากทำให้วัดโคฟูกุจิเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่สำคัญของญี่ปุ่นจนถึงทุกวันนี้เลยคือตอนนี้เรานอนโรงแรมครับใจกลางนางาซากิเลยก็จะเป็นตรงนี้เป็นย่านช้อปปิ้งชื่อย่านว่า浜町ชอบตรงนี้มันจะมีรถแทรมคือรถรางใช่ไหมฮะแล้วรถรางเขาอะมันเปลี่ยนลายทุกคันคือแต่ละคันลายไม่ซ้ำกันเลยเมื่อกี้ผมนั่งดูอยู่เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะครับมื้อเย็นเดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปดูวิวบนภูเขาด้วยนะครับเป็นจุดชมวิวของนางาซากิมื้อนี้ต้องเนื้อย่างครับเพราะมานางาซากิต้องกินเนื้อย่างใครบอกไม่มีครับเราอยากกินเองไปสำหรับใครนะครับที่จะมาเที่ยวเมืองนางาซากิเนี่ยนะผมรับรองเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีครบทุกอย่างเหมือนเมืองอื่นๆของญี่ปุ่นเลยครับใครอยากช้อปปิ้งเดินเล่นหาของฝากนะครับที่นี่ก็จะมีแหล่งช้อปปิ้งสตรีทนะฮะที่อยู่ใจกลางของเมืองนางาซากิเลยมีชื่อว่าฮามามาชินะครับเป็นย่านช้อปปิ้งที่มีร้านค้ามากกว่า700ร้านนะฮะแล้วก็ยังมีห้างสรรพสินค้ามีสถานที่เที่ยวชมมากมายนะอย่างวัดและศาลเจ้าของญี่ปุ่นเนี่ยก็อยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วยนอกจากนี้ครับยังเป็นย่านที่มีเทศกาลโคมไฟด้วยนะครับซึ่งคนที่นี่เนี่ยมักจะมาเดินเล่นเพื่อชมแสงสีและการแสดงข้างถนนมากมายเรียกได้ว่านี่เป็นถนนการค้าที่ใหญ่ที่สุดในนางาซากิและมีชื่อเสียงติดอันดับย่านช้อปปิ้งของญี่ปุ่นเลยนะครับเมื่อกี้ฮะเข้าไปถึงปุ๊บผู้ก็คือต้องจองเท่านั้นมีแววจะไม่ได้กินที่อยากกินนะเนี่ยเพราะเหมือนแบบเดินไปปุ๊บเขาก็บอกว่าเต็มไม่รู้ว่าต้องจองทุกร้านหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรครับเรามีร้านอื่นสำรองไอหัวเลื้อยอันนี้คือร้านแรนดอมนะฮะรีวิวใน Google ก็คือ 4.1 จากประมาณเกือบ100รีวิวเนื้อก็คือภาษาญี่ปุ่นล้วนเปิด Google Translate นะและอร่อยโอเคครับมื้อเมื่อกี้นะครับอร่อยราคารูดไปทั้งหมด 15,000 นะครับเป็นเงินที่เราแลกไว้แล้วใน U-Trip นะฮะก็จ่ายได้เลยไม่ต้องใช้เงินสดนะฮะสบายๆฮะผมแลกไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วจริงๆท็อปอัพไว้ก็ได้นะครับมันจะแลกให้อัตโนมัตินะเรทตอนนั้นแต่ถ้าใครอยากล็อกเรทเนี่ยก็แลกล่วงหน้าไปเมื่อกี้ที่ผมกินแล้วชอบสุดเลยเนี่ยคือเนื้อสันนอกนะแปลเอาจาก Google Translate ตรงนี้คือย่านฮามามาชินะฮะตรงแถวที่พักเราเนี่ยจะมีโซนช้อปปิ้งอีกใกล้ดองกี้ด้วยแต่ว่า
เดี๋ยวเราจะไปดูวิวนะฮะที่เขาบอกว่าสวยที่สุด1 ใน 3ของญี่ปุ่นเดี๋ยวไปดูของจริงฮะเดี๋ยวขับรถไปพอหลังจากฟ้าเริ่มมืดนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากหาอะไรทำใช่ไหมหนึ่งในไฮไลท์ของสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองนางาซากินะฮะนั่นก็คือภูเขาที่ชื่อว่าอินาเซะซึ่งเป็นภูเขาที่อยู่ใกล้กับเมืองนางาซากิมากนะครับที่นี่นะครับมีความสูง333เมตรถือได้ว่าเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดของเมืองและหนึ่งในสวนธรรมชาติที่มีชื่อเสียงในด้านการจัดแสดงดอกอาซาเลียในฤดูใบไม้ผลิซึ่งที่นี่นะฮะจะมีทั้งสโลปคาร์ที่สร้างขึ้นเพื่อให้เราสามารถเนี่ยขึ้นไปยังจุดสูงสุดของนางาซากิได้สะดวกยิ่งขึ้นครับมีเป็นรถแบบจริงจังมากจะเป็นแบบแต่จริงๆตอนแรกกดใน Google Map มันเหมือนให้ขับรถขึ้นไปได้นะแต่เราไม่ได้ขับเพราะเขาไม่ให้ขึ้นเขาบอกให้มาจอดแล้วก็นะก็ต้องขึ้นด้วยสิ่งนี้ราคาไปกับ500 เยนมืดไหมมืดแหละถึงแล้วนะครับใช้เวลาเพียงไม่นานในการนั่งขึ้นมาตอนนี้ไฟเป็นสีฟ้าๆม่วงๆบนทางเดินนะบรรยากาศก็เท่ๆนีออนอยู่นิดนึงเดินมาฮะและตะโกนพร้อมกันว่าวิลสันนอกจากนี้ครับยอดเขาเนี่ยนะยังเป็นจุดที่สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองได้อีก360องศาเลยโดยเฉพาะช่วงกลางคืนนะครับผมเลยคอมเมนต์ให้ลองขึ้นไปดูครับเราจะเห็นแสงสีของเมืองนางาซากิเปล่งประกายมากๆนะครับเต็มระยิบระยับไปหมดถึงขนาดติด1 ใน 3เป็นจุดชมวิวกลางคืนที่สวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับรวมถึงหอดูดาวแห่งใหม่นะครับที่เปิดในปี2011ทำให้เราเนี่ยได้ขึ้นไปชมวิวของเมืองแบบโค้งๆในทุกองศาและข้างบนสุดฮะก็มีร้านอาหารด้วยครับใครหิวก็สามารถแวะไปกินได้เลยคือมันจะเห็นวิวทั้งเมืองนางาซากิเลยแล้วก็มันเป็นไฟครับเพราะฉะนั้นเวลาใครจะมาเนี่ยครับก็คือถ้ากลางวันเนี่ยก็จะเห็นวิวปกติถ้ากลางคืนคือไฟสวยมากนะอยากให้ทุกคนมาดูนะฮะแล้วก็เนี่ยเห็นหมดเลยครับท่าเรือข้างล่างทั้งเมืองสวยมากนี่ด้านข้างครับมีตึกอยู่ก็เป็นร้านกาแฟเหรอเป็นเหมือนจุดชมปะชมแบบสวยๆอ่ะเพราะว่ามันจะเป็นที่ชมเมืองแบบเป็นโค้งวนไปเรื่อยๆฮะได้ดูแบบหลายๆองศาหน่อยเขาบอกว่าเจ้าสิ่งนี้นะครับเป็นอะไรนะมาฉลองความสัมพันธ์เป็น anniversary ความสัมพันธ์ระหว่างโปรตุเกสกับญี่ปุ่นครบรอบ450 ปีเขาก็ให้สิ่งนี้มานะฮะสวัสดีครับเช้าวันใหม่ครับเมื่อคืนกลับมาถึงก็นอนนะก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะตะลุยกันที่นางาซากิแล้วนะฮะผมชอบที่ว่ามันมีความแบบผสมยุโรปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีหลายๆอย่างเหมือนญี่ปุ่นแล้วก็เจริญครับญี่ปุ่นเจริญทุกเมืองนะฮะถ้าเป็นหัวเมืองใหญ่เนี่ยเจริญหมดนะฮะเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่าตอนเช้าช้าไปหน่อยครับไม่มีร้านอะไรเปิดเลยแต่ KFC กำลังจะเปิดแค่เพียงแห่งเดียวเท่านั้นแล้วก็เมื่อกี้กิน KFC ที่ญี่ปุ่นจืดนะไม่รู้รู้สึกว่าเฮลตี้อ่ะมันดูจืดกว่าที่ไทยเยอะเลยเดี๋ยวจะแวะมินิมาร์ทแล้วจะไปที่แรกครับเป็นสะพานรูปแว่นตาแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสะพานที่ทำเป็นรูปแว่นตานะแต่มันเกิดจากองค์ประกอบหลายอย่างทำให้มันเป็นแว่นตาเกิดขึ้นมาฮะเดี๋ยวไปดูของจริงอย่างที่บอกไปครับที่เรื่องทริปนะครับผมใช้บัตรนี้นะครับจาก U-Trip นะบอกเลยนะว่าบัตรเดียวเนี่ยแทบไม่ต้องพกเงินสดมาเลยนะฮะเพราะว่าอย่างบัตรนี้นะก็สามารถใช้จ่ายนะครับด้วยเรทสกุลเงินที่ดีที่สุดถึง150สกุลเงินทั่วโลกและยังไม่พอนะฮะบัตรนี้เนี่ยเวลาเราไปใช้จ่ายใช่ไหมอย่างผมเนี่ยมาญี่ปุ่นเนี่ยเราก็แทบไม่ต้องแลกเงินเยนเลยนะฮะเพราะว่าเราแลกมาเรียบร้อยแล้วผ่านในบัตรนะฮะซึ่งได้เรทดีกว่าร้านค้าทั่วไปอีกต่างหากแล้วก็เวลาที่เราไปใช้จ่ายครับโอ้โหทุกคนรู้ไหมครับยังมีแคชแบ็กอีกหรือจริงๆแล้วนะครับบางทีถ้าเราเกิดมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินสดขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถไปกดเงินจากตู้ ATM ได้เหมือนกันแต่ U-Trip เนี่ยนะครับเขาไม่คิดค่าธรรมเนียมในการกดเงินจากตู้ ATM ต่างประเทศนะเพราะนั้นเราสามารถที่จะไปกดเงินได้เลยปุ๊บได้เงินออกมาเผื่อแบบจำเป็นฉุกเฉินต้องใช้ก็เรียกได้ว่าบัตรเดียวนะครับแทบไม่ต้องพกเงินสดเลย
ะเราจะไปที่เนี่ยฮะ Spectacle Bridge นะฮะหรือสะพานแว่นตาก็คือมันเป็นรอยที่สะท้อนอยู่บนน้ำตกหนักซะแล้วครับแม่จ๋าสำหรับที่นี่นะครับตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะไม่ไปด้วยซ้ำนะเพราะไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษอะไรแต่พอไปเห็นของจริงครับโอ้โหคุณมันสวยมากครับที่นี่คือสะพานหินในตัวเมืองนางาซากิครับที่จะข้ามแม่น้ำนากาชิมะสะพานแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นครั้งแรกในปี 1634 โดยพระชาวจีนครับโมคุสุซึ่งเป็นนักบวชประจำวัดโคฟุคุจินั่นเองนะที่เราเล่าไปตอนแรกเป็นหนึ่งในสะพานโค้งหินเก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นครับและยังถ่ายรูปออกมาสวยด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเรามองตัวสะพานตอนที่มันสะท้อนกับแม่น้ำเนี่ยมันจะทำให้มองกลายเป็นคล้ายๆ กับรูปแว่นตาครับเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมและเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่สำคัญของที่นี่เลยนะนี่สะพานนี้ครับแล้วคือประเด็นคืออะไรรู้ไหมปกติมันจะต้องสะท้อนนี่เห็นป่ะเห็นในน้ำป่ะมันต้องสะท้อนเป็นปุ่มตมแล้วพอฝนตกใช่ครับก็น้ำไม่นิ่งก็เลยไม่สะท้อนครับบ้าบอที่สุดอ่ะเนี่ยเราย้ำอีกฝั่งหนึ่งฮะอีกฝั่งเนี้ยบอกเลยหนักกว่าฝั่งเมื่อกี้ฮะคือเหมือนแสงมันสะท้อนมันก็เลยยิ่งไม่เห็นแว่นตาเข้าไปใหญ่เลยแต่จริงๆผมว่าคลองนี้สวยมากนะคือถ้าเรามองไปฝั่งนู้นเนี่ยเห็นไหมสะพานนู้นก็สวยครับมันเป็นแบบล่องคลองแล้วมันใช้หินแบบเก่าๆมันเลยดูคลาสสิกเนี่ยฮะเดินมาครับมันจะมีอีกสะพานเนี้ยสูงมากคือพอเราเดินขึ้นมาปุ๊บมองกลับไปเห็นไหมเราจะเห็นในมุมที่สูงขึ้นและถ้าข้ามสะพานไปนะครับจะเป็นแหล่งของเขาเรียกว่านากาโดริช้อปปิ้งสตรีทซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่เก่าแก่ที่สุดในนางาซากิที่นี่จะมีของกินหลากหลายเลยครับเช่นราเมงแกงกะหรี่มีทั้งแบบของจีนเกาหลีอินเดียรวมถึงนอกจากนี้ครับยังมีวัดและศาลเจ้าเยอะมากครับผมไปเปิดดูแมปมานะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยนะศาสนาคริสต์เนี่ยถูกห้ามในญี่ปุ่นถูกไหมที่นี่เลยมีการสร้างวัดทางพุทธศาสนามากมายครับซึ่งถือเป็นย่านหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นวิถีชีวิตท้องถิ่นที่ผสมผสานกับวัฒนธรรมจีนเลยฮะมันลงไปข้างล่างได้นะครับคำถามคือเราลงมาทำไมใช่ไหมมันมีหินอยู่ตรงกลางแล้วมันน่าจะถ่ายรูปสวยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยว้าวโลกใหม่ที่ฉันไม่เคยลองระวังลื่นนะฮะบอกใครบอกตัวเองนี่แหละก็ตรงนี้มันจะมีหินเหมือนกับว่าให้เราสามารถไปยืนตรงกลางได้เดี๋ยวดูนะนี่แล้วเดี๋ยวเราบอกให้น้องบอสช่างภาพของเรานะครับถ่ายรูปแล้วมาดูกันว่ารูปออกมาที่ได้จะเป็นอย่างไรขอบคุณพระเจ้าครับฝนหยุดแล้วในที่สุดฝนหยุดปุ๊บแว่นตามาปั๊บคือน้ำมันใสมากหมายถึงว่าพอฝนเริ่มหยุดใช่ไหมฮะมองสะท้อนกลับมาปุ๊บแว่นตาปรากฏนะฮะเงาสะท้อนนะครับมันทำให้เห็นว่าสะพานนี้มันเป็นแว่นตาอะไรเป็นแบบกระจกเป็น spectacle นะฮะตามชื่อของเขานะก็เดินเล่นได้ครับง่ายๆแถวโรงแรมตอนนี้ฝนหยุดแล้วฮะเราจะไปเดจิมะนะครับเป็นเกาะเทียมเป็นเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้นนะฮะปัจจุบันนี้ก็เป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยวนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันไปถึงแล้วนะครับเกาะเดจิมะนะฮะอยู่ข้างหน้าเราคือมันเป็นสไตล์แบบผมชอบนะมันมีความเป็นญี่ปุ่นสมัยก่อนแต่มีการผสมความเป็นยุโรปเข้าไปด้วยเท่าที่สังเกตนะแล้วก็เนี่ยฮะคุณจะเห็นว่าแม่น้ำเนี่ยตัดผ่านแล้วก็ทำสะพานเก่าขึ้นมาครับเดี๋ยวเนี่ยลองดูภาพค่าเข้านะครับผู้ใหญ่520เด็กไฮสคูล200 student 100 เดียวข้างในมีมิวเซียมช็อปมี exhibition area นะครับสำหรับตรงนี้นะครับมีชื่อว่าเกาะเดจิมะจริงๆแล้วที่นี่เป็นเกาะที่ถูกสร้างขึ้นนะครับตรงรอบนอกของอ่าวนางาซากิซึ่งที่นี่ครับได้รับอนุญาตให้เป็นย่านประวัติศาสตร์ของเมืองเลยในอดีตเนี่ยนะครับเคยเป็นเกาะเทียมริมท่าเรือครับซึ่งเป็นสถานีการค้าเก่าแก่นะครับกับชาวดัตช์ในตอนนั้นซึ่งอยู่ในปี 1634 จนถึง 1843 และเรียกได้ว่านะครับเป็นสถานที่ค้าขายเพียงแห่งเดียวระหว่างญี่ปุ่นกับโลกภายนอกในช่วง 200 ปีของประเทศเลยครับโดยเฉพาะประเทศเนเธอร์แลนด์ครับที่เป็นประเทศที่ทำการค้ากับญี่ปุ่นมากที่สุดปัจจุบันนะครับสิ่งปลูกสร้างที่นี่เนี่ยทั้งรูปปั้นโกดังโรงเรียนหรือวิทยาลัยครับรวมถึงบ้านของพ่อค้าชาวดัตช์แล้วก็ชาวโปรตุเกสในอดีตเนี่ยก็มีการบูรณะใหม่หมดนะครับซึ่งเป็นสไตล์มินิมอลในแบบญี่ปุ่นที่เป็นเอกลักษณ์สวยงามมากครับส่วนปัจจุบันนี้นะครับเดจิมะเนี่ยไม่ได้เป็นเกาะอีกแล้วนะครับเพราะว่าเขามีการถมพื้นที่เพิ่มเติมนะครับจนกลายเป็นแผ่นดินใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วคื
คือข้างในนะครับก็จะมีเหมือนแบบประวัติศาสตร์ด้วยมีเป็นที่เที่ยวด้วยจุดถ่ายรูปแล้วก็จะเห็นนะวัยรุ่นเขาจะใส่ชุดกิโมโนเนี่ยมาเดินเล่นกันคือคนญี่ปุ่นชอบมากเวลาไปเมืองเก่าเนี่ยเขาจะแต่งชุดแบบ traditional ของเขาอะแบบเก่าๆใช่แล้วเขาก็จะมีซามูไรพเนจรเนี่ยคอยให้ข้อมูลอยู่นะแล้วฝั่งนู้นจะเป็นบ้านแบบดัชละคือข้างในเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันแบบมีความเป็นมิวเซียมขนาดใหญ่นะฮะคือตัวบ้านเองตัวสิ่งปลูกสร้างเองมีทั้งเก่าและใหม่แล้วก็แบบจำลองครับที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราแบบได้เห็นว่าในยุคนั้นตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมเนี่ยเขามีสวนด้วยนะครับสวนแบบว้าวๆเลยอ่ะเป็นสวนญี่ปุ่นผสมความเป็นยุโรปนะที่ผมสังเกตดูเนี่ยนอกจากนี้ในอดีตนะครับที่นี่ยังเคยส่งออกทองแดงที่สำคัญของญี่ปุ่นด้วย ซึ่งเราสามารถเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ได้เขาจะโชว์ของมีค่าในอดีตอย่างทองแดงไว้ให้ดูด้วยนะยังไงนะฮะเขาบอกว่าแวร์เฮาส์เนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบที่เก็บพวกทองแดงแท่งคือเขาจะมาแพ็คทองแดงแท่งเป็นกล่องต้องบอกว่าสมัยยุคเอโดะญี่ปุ่นแบบมีทองแดงเยอะมากใช่ไหมแล้วทองแดงเนี่ยมันเป็นแบบไฮดีมานด์ที่ต้องการของชาวยุโรปแล้วก็เอเชียคือเขาส่งออกทองแดงไปที่นี่ก็เป็นห้องแพ็คทองแดงนั่นแหละก็มีกล่องใส่ทองแดงแล้วก็ส่งออกแล้วก็จะมีชาวเจแปนนิสกับชาวดัชช่วยกันตรวจสอบคุณภาพของทองแดงแล้วก็แพ็คอย่างนี้นี่เองอ๋อเครื่องช่างก็คือสมัยก่อนมันต้องวัดกับอะไรอีกอย่างหนึ่งอ่ะใช่ไหมมันก็เป็นเหมือนช่างตวงเนี่ยนะ60 กิโลกรัมต่อ1กล่องมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วก็สมัยนั้นเนี่ยเขาก็จะเททองแดงเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเหมือนหินหรือเหล็กที่วัดไว้แล้วให้มันพอมันพอดีปุ๊บมันบาลานซ์ก็แปลว่าเท่ากันเป็นเครื่องช่างของชาวดัชเป็นคนคิดไม่แล้วก็บอกว่าเนี่ยเห็นว่ามี employee ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ทั้งดัชมาช่วยกันอันนี้คือแพคเกจจิ้งนะครับของเราในยุคนั้นนะครับนี่คือแพคเกจจิ้งของทองแดงนะครับอยากเห็นหน้าตาทองแดงไหมครับสมัยน้องขายยังไงนี่ครับลักษณะเหมือนกุนเชียงแต่นี่คือทองแดงนะฮะแล้วก็พอเวลาเตรียมนี่ครับแพ็กเกจของเราคือกุนเชียงแม่ปานีนะครับมาเป็นแพ็คบอกเลยว่าส่งออกของอร่อยอย่างนี้นี่ฮะทุกคนที่เนี่ยก็คือเป็น resident ของชาวดัตที่มาอยู่ที่เกาะเดจิมะก็คือ resident ก็คือง่ายๆที่อยู่อาศัยปกตินี่แหละแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยข้างในเขาเปลี่ยนเป็น exhibition และสำหรับโชว์พวกแบบว่าของในยุคสมัยนั้นนะฮะทุกคนดูเรือดัตสมัยนู้นเลยนะตอนที่ล่องเรือมาที่ญี่ปุ่นและอย่างที่บอกนะครับว่าเมืองนางาซากิเนี่ยได้ติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติมาตั้งแต่อดีตแล้วใช่ไหมทำให้ที่นี่ครับเป็นเมืองท่าหลักที่มีความเก่าแก่ติดอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยนะโดยมีท่าเรือหนึ่งครับที่มีชื่อว่าท่าเรือนางาซากิซึ่งเปรียบเสมือนเป็นประตูต้อนรับอารยธรรมต่างๆนะครับที่หลั่งไหลเข้ามาในเมืองนี้ครับเพราะในช่วงยุคญี่ปุ่นปิดประเทศนั้นนะมีเพียงเมืองนางาซากิครับที่ได้รับอนุญาตให้ทำการค้าขายติดต่อชาวต่างชาติได้ส่วนเมืองอื่นนั้นปิดหมดนะครับจึงทำให้เมืองนี้ครับมีวัฒนธรรมหลากหลายชาตินะครับผสมผสานกันทั้งจีนทั้งยุโรปนะครับรวมกันเต็มไปหมดเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เมืองนี้เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเลยก็ว่าได้อันนี้เป็นแมปเส้นทางเดินเรือของดัชนะครับเดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ทุกคนดูนะว่าเขาเริ่มทำการค้าขายยังไงฮะโอเคตรงนี้ก็คือเนเธอร์แลนด์ทุกคนเห็นนะเขาก็ขับอ้อมอังกฤษมาผ่านแถวโปรตุเกสไหลลงมาอ้อมละเซาท์แอฟริกานะฮะน่าจะเป็นแหลมกูดโฮปไหมตรงเนี้ยน่าจะเป็นแหลมกูดโฮปนี่อันนี้จำไม่ค่อยได้นะไม่ชัวร์น่าจะเป็นแหลมกูดโฮปปกติต้องมาอ้อมตรงนี้เพราะปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าคลองสุเอซตัดผ่านตรงอียิปต์ไปแล้วไม่ต้องอ้อมเลยสมัยก่อนต้องอ้อมนะฮะอ้อมมาครับอ้อมมาเรื่อยๆฮะแล้วก็จุดเซ็นเตอร์ของเขาเนี่ยครับคือตรงนี้ครับก็คือบาตาเวียเนี่ยคือจาการ์ตาปัจจุบันถูกไหมก็คือกรุงจาการ์ตาในปัจจุบันที่เขาเขียนอยู่บาตาเวีย was the hub of Dutch trade in Asia นะฮะแล้วเขาก็เหมือนแบบมาตั้งฐานตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วค่อยปึ๊บนั่งเรือไล่ยาวไปจนถึงญี่ปุ่นที่นางาซากิตรงนี้ฮะนี่เขามีพูดถึงอยุธยาด้วยนะครับเมืองเก่าของเราแต่ก่อนในยุคนั้นเรียบร้อยครับเดจิมะไอซ์แลนด์นะฮะก็หลักๆเลยที่นี่นะพ
พอยต์คือเรียนรู้ประวัติศาสตร์เดินเล่นถ่ายรูปย้อนยุคเดี๋ยวที่ต่อไปครับเราจะเดินไปไชน่าทาวน์ใกล้ๆกันนี่เป็นหนึ่งในไชน่าทาวน์ที่เขาบอกว่าใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นเนี่ยนะเขาจะมีบอกอาหารจีนที่ถูกปรับสไตล์แล้วให้เหมาะกับคนญี่ปุ่นชอบนั่นแหละเป็นพวกอาหารที่แบบว่าเขาบอกว่ามานางาซากิให้ลองกินแต่เดี๋ยวเราเดินไปดูกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างเมื่อเดินมาถึงไชน่าทาวน์ครับแดงมาตั้งแต่ถนนแล้วนะคือใครดูก็รู้ครับว่าตรงนั้นคือไชน่าทาวน์คือมันชัดมากอะว่าแบบนั่นน่ะคือจีนแล้วเดี๋ยวเราเดินไปใกล้กันและแน่นอนครับอย่างประวัติศาสตร์นะครับที่เราพูดถึงวัฒนธรรมจีนที่มาอยู่ในนางาซากิเนี่ยที่นี่ก็เลยมีไชน่าทาวน์ครับหรือว่าชินชิไชน่าทาวน์เป็นย่านการค้าชื่อดังนะครับที่อยู่ภายในตัวเมืองนางาซากินับเป็น1 ใน 3ไชน่าทาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเลยส่วนอีก2ที่นะครับจะอยู่ที่โยโกฮาม่าแล้วก็โกเบนั่นเองถึงนะครับไชน่าทาวน์นี่คือในซอยคนเยอะมากนี่วันจันทร์นะเนี่ยงงนะฮะส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนะครับหรือว่าเขามาหาข้าวกินกันเพราะว่าเป็นช่วงพักอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เดาคือแค่เดินเข้ามาก็เป็นเมืองจีนทันทีเพราะว่าเพลงที่เปิดประกอบในซอยคือเพลงจีนล้วนๆนะฮะมันเป็นที่นิยมมากเลยนะฮะทุกคนมากินกันหมดเลยซึ่งที่นี่ไม่ได้มีแค่ขนาดใหญ่นะครับแต่ยังเป็นไชน่าทาวน์ที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นด้วยเพราะถูกสร้างตั้งแต่ช่วงต้นของศตวรรษที่17บอกได้เลยนะว่ามีทั้งร้านค้าร้านอาหารร้านขนมเรียงรายเต็มไปหมดของกินเนี่ยครับผมพูดเลยนะครับโอ้โหมีเยอะมากครับมีหลายอย่างนะมีอาหารที่ได้รับวัฒนธรรมจากจีนนะครับอย่างจำปงซาระอุด้งนะฮะหรือว่าคาคุนิมันซึ่งเป็นเมนูที่มีชื่อเสียงของนางาซากินอกจากนี้ไชน่าทาวน์เนี่ยยังเป็นอีกจุดศูนย์กลางของเทศกาลโคมไฟนางาซากิด้วยซึ่งในช่วงเทศกาลนะครับจะมีโคมไฟหลายพันดวงกระจายอยู่เต็มเมืองไปหมดเลยนะฮะและแน่นอนครับเรามาย่านนี้เราจะต้องมาชิมจำปงอันที่ต้องกินนะครับเขาบอกว่า Simple is best เนี่ยนางาซากิคาคุนิมันจะเป็นเหมือนแป้งซาลาเปาอ่ะแล้วตรงกลางก็จะเป็นหมู3ชั้นนี่ฮะมาแล้วนะฮะเหมือนที่ไต้หวันเลยที่กินข้างในเป็นหมู3ชั้นชิมก่อนที่จะแบ่งใส่หูนุ่มมากมาดูสิ่งนี้บ้างนะฮะก้อนกลมๆนี้คืออะไรไม่มีใครทราบผมทราบคนเดียวพอข้างนอกกรอบหอมงาข้างในนุ่มอร่อยอ่ะโอเคครับเข้ามากินข้าวนะเขาบอกว่าเมนูที่ต้องลองกินที่นางาซากิเนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งชื่อว่าจำปงก็คือถ้าใครเคยดูซีรีส์เกาหลีอย่างเงี้ยก็จะมีกินจำปงในเกาหลีนะหลายคนจะเข้าใจว่าหรือว่ามันเป็นอาหารเกาหลีแต่จริงๆเนี่ยที่ผมไปอ่านมาเขาบอกว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างเกาหลีจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะเมนูซิกเนเจอร์ของที่นางาซากิก็จะมีชื่อนางาซากิจำปงเลยแล้วก็มีดัดแปลงไปอย่างอื่นอีกนะฮะเราก็เลยลองสั่งอะไรที่ร้านเขาเขียนเพราะว่าร้านเขาเขียนเนี่ยนี่ชื่อร้านนะฮะอ่านไม่ออกอยู่แล้วนะครับอยู่ในไชน่าทาวน์นี่แหละลองหาดูมันจะมีโน1เป็นเกี๊ยวซ่าโน3เป็นเต้าหู้อะไรไม่รู้โน2เราก็สั่งทุกโนอ่ะ มันมีจัดอันดับมาให้ก็เอาหมดนะฮะสำหรับจำปงเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นเมนูอาหารชื่อดังของนางาซากิถึงขั้นมีคนบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณมานางาซากิไม่กินจำปงเหมือนคุณไม่ได้มาแต่จริงๆแล้วนะครับต้นกำเนิดเนี่ยจริงๆมาจากพ่อครัวชาวจีนนะครับหลายคนอาจจะงงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคือต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วจำปงเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากอาหารของมณฑลฝูเจี้ยนนะครับหรือเราก็จะเรียกกันว่าฮกเกี้ยนนะในตอนนั้นซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับพ่อครัวชาวจีนเนี่ยก็เดินทางเข้ามาในนางาซากิในสมัยเมจิตอนนั้นก็ประมาณช่วงกลางศตวรรษที่19ถึงต้นศตวรรษที่20นั่นแหละในขณะนั้นเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยก็เพิ่งทำการเปิดประเทศไม่นานครับตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่านางาซากิเนี่ยคือคักมากนะครับเพราะว่ามีคนเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาจากหลายๆประเทศเลยนะฮะแล้วพ่อครัวคนนั้นครับก็ตัดสินใจเปิดร้านอาหารที่มีชื่อว่าชิไคโรขึ้นมานะฮะซึ่งกลายเป็นหนึ่งในร้านเก่าแก่นะครับและยังเปิดให้บริการมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะใครมีโอกาสก็อยากให้แวะไปนะฮะซึ่งในตอนนั้นนะครับต้องบอกว่านางาซากิเนี่ยเต็มไปด้วยนักเรียนชาวจีนครับที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนหนังสืออยู่ที่นี่เยอะมากแต่ก็ต้องบอกนะครับว่านักเรียนหลายคนเนี่ยนะครับฐานะไม่ค่อยดีทำให้พวกเขาเนี่ยครับได้รับสารอาหารไม่ค่อยครบถ้วนเท่าไหร่จึงเป็นการช่วยเหลือนักเรียนเหล่านั้นครับด้วยการคิดค้นอาหารที่มีราคาถูกแต่ให้พลังงานเยอะจึงเกิดเป็นชื่อเมนูที่มีชื่อว่าไชน่าอุด้งครับหรือเรียกง่ายๆว่าอุด้งจีนนั่นแหละและตอนหลังเนี่ยก็มาเปลี่ยนชื่อมาเป็นจำปง
งซึ่งในตอนหลังนะครับเมนูนี้เนี่ยไม่เพียงเป็นที่นิยมในหมู่นักเรียนชาวจีนนะครับแต่ชาวนางาซากิเองครับก็ชอบมันมากๆเช่นกันครับและสุดท้ายครับก็เลยขายดีมากๆแล้วก็มีการปรับสูตรการปรับไปปรับมาสุดท้ายครับก็กลายเป็นหนึ่งในอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของนางาซากิจนถึงปัจจุบันนั่นเองอันนี้เป็นเมนูที่เขา recommend นะฮะนี่คือเกี๊ยวซ่าเมื่อกี้บอกว่าเราขอน้ำจิ้มเขาบอกไม่ให้ บอกไม่ให้ ให้กินอย่างนี้ให้กินเปล่าๆอร่อยอ่ะอร่อยแม้ไม่ใส่อะไรเลยอันนี้ถัดมานะฮะนี่คือไก่ทอดไต้หวันก็เป็นหนึ่งในเมนู recommend ของเขาเหมือนกันรสชาติเอกลักษณ์โอเคฮะจำปงมาแล้วนะครับชามใหญ่มากมันก็คือก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ถั่วงอกใส่ผักใส่หมูซึ่งมันอาจจะคล้ายกับราเมงนะแต่มันตรงข้ามกันเลยนะฮะทั้งซุปแล้วก็ท็อปปิ้งเนี่ยโดยจำปงเนี่ยนะครับซุปจะมีสีซีดขุ่นและจะราดด้วยหมูผัดน้ำมันรวมถึงอาหารทะเลที่มีทั้งกุ้งหอยแมลงภู่และปลาหมึกและยังมีผักอีกหลายชนิดด้วยนะซึ่งก็เป็นไปตามชื่อครับจำปงในภาษาญี่ปุ่นเลยครับที่แปลว่าส่วนผสมของสิ่งต่างๆนั่นเองอร่อยคุ้นมากโอเคฮะอันนี้คือข้าวผัดนะฮะมีความจีนญี่ปุ่นผสมกันเต็มไปหมดอร่อยแต่ว่าอาหารเขาจะติดเค็มนิดนึงที่สังเกตนะนางาซากิแล้วนางาซากิกินเค็มอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นอาหารโลคอลของเขานะครับใครมาก็อยากให้ลองนะแต่ว่าอร่อยจริงนี่ครับเมื่อกี้นะรูดเสร็จปุ๊บราคามา 4,590 เยนนะฮะประมาณ6เมนูได้ก็ไม่แพงนะคือตกถ้าชามใหญ่ๆจำปงเนี่ยประมาณ1,000 เยนก็คือตกประมาณ260-270 บาทที่เหลือก็ตามราคาแล้วก็รสชาติอร่อยนะมันกินง่ายด้วยสำหรับคนเอเชียไม่ได้กินยากอะไรเลยนะก็เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ครับเราจะเริ่มขับรถไปที่เขาเรียกว่าเราจะไปย้อนประวัติศาสตร์กันนะครับในยุคช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ครับซึ่งเขาก็มีพวกอนุสาวรีย์มีมิวเซียมที่ให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับที่เกิดขึ้นจากสงครามในตอนนั้นไปดูกันสำหรับที่นี่นะครับเป็นหนึ่งในที่ที่ผมอยากมามากๆนะครับแล้วก็อยากเข้ามาศึกษาครับนี่คือพิพิธภัณฑ์ระเบิดปรมาณูนางาซากิซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางของระเบิดในสมัยนั้นเลยนะฮะที่นี่สร้างขึ้นในช่วงเดือนเมษายนปี 1996 เพื่อเป็นการให้เกียรติและรำลึกถึงผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของสงครามนิวเคลียร์นั่นเองถึงแล้วนะฮะที่นี่คือนางาซากิอะตอมิกบอมมิวเซียมนะครับก็เป็นพิพิธภัณฑ์ก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนแบบรูปปั้นเป็นอนุสาวรีย์นะครับแสดงถึงนกพิราบน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพความสงบสุขนะในตอนนั้นเนี่ยแล้วก็มีคนเอาอะไรเหมือนพับนกน่าจะเป็นเด็กๆนักเรียนนะผมเห็นเด็กเรียนชอบที่โรงเรียนชอบให้พับนกแล้วก็เอามาคล้องไว้เพื่อแบบเป็นการอุทิศรำลึกถึงบุคคลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะฮะและอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่านี่เป็นเมืองที่ถูกระเบิดนิวเคลียร์เมื่อปี 1945 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองซึ่งระเบิดนิวเคลียร์ลูกนั้นนะครับถ้าใครชอบประวัติศาสตร์น่าจะเคยได้ยินชื่อนั่นก็คือแฟตแมนและในตอนนั้นเนี่ยนะครับมีผู้เสียชีวิตมากถึง 150,000 คนครับรวมถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักมากและเหตุการณ์ครั้งนี้เองครับทำให้ที่นี่เป็นเมืองที่มีการต่อต้านการใช้อาวุธนิวเคลียร์มาโดยตลอดและได้มีการฟื้นฟูปรับปรุงอาคารแล้วก็วัดเก่าๆนะครับที่ยังคงเหลืออยู่รวมถึงสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับเพื่อทำให้ที่นี่เนี่ยกลายเป็นสถานที่เชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญทั้งญี่ปุ่นและของโลกเลยแหละชอบที่เขาแบบว่าเวลามาพวกเนี้ยเขาชอบทำตรงกลางให้เป็นเหมือนแบบสว่างทางลงเนี่ยครับเป็นหอคอยนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้เบลพัทเป็นคนสังเกตเห็นว่าเนี่ยมันมีปีเขียนอยู่มันเหมือนเรากำลังย้อนเวลาแน่เลยนี่คือปี 2000 นะครับแล้วเขาก็ให้เราย้อนลงไปเรื่อยๆ1995ผมเดาว่าไปจบที่ 1945แน่ๆเขาเป็นปีที่จบสงครามโลกครั้งที่2 1990นะฮะ1985ครับปีเกิดของผมเอง1980คือใช่เลยเหมือนเขาเป็นซิมโบลิกว่าแบบเรากำลังย้อนเวลาอยู่ในเนี่ยห่วงวงกลมเนี่ยเจ๋งว่ะและนี่ฮะจบที่ปี1945จริงด้วยอย่างที่บอกไว้ค่าบัตรถูกมาก200 เยนถูกจริงเนาะเหมือนแบบเก็บแค่ค่าบำรุงสถานที่แค่นั้นเลยนะฮะ
ที่นี่นะครับประวัติศาสตร์ของเหตุการณ์คล้ายกับพิพิธภัณฑ์ฮิโรชิมาครับแต่จะแตกต่างกันตรงเรื่องเล่านั่นเองโดยฮิโรชิมาเนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการแพทย์มากกว่าส่วนพิพิธภัณฑ์นางาซากิเนี่ยจะเน้นที่เรื่องของการโจมตีและเรื่องราวที่นำไปสู่เหตุการณ์ทิ้งระเบิดครับนอกจากนี้ครับยังเล่าเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ในตอนนั้นด้วยโดยภายในพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับจะมีการจัดแสดงภาพถ่ายมีระเบิดจำลองแฟตแมนมีวัตถุโบราณและข้อมูลต่างๆเกี่ยวข้องกับสงครามตอนนั้นซึ่งเราอาจจะให้ดูได้แค่บางส่วนนะเพราะว่าบางส่วนเนี่ยก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับซึ่งถ้าใครอยากเห็นนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปดูด้วยตัวเองที่เมืองนางาซากิเลยโหนี่คือนาฬิกาที่รอดมาตอนนั้นเหรอวอลคร็อกเขาบอกว่านาฬิกานี้เจอในบ้านของคุณอะไรเนี่ยซันโนะชินโตะศาลเจ้านี้นี่คือรอดมาได้นะครับจากการโดนนิวเคลียร์เขาใส่เป็นเสียงนาฬิกานะผมชอบมากเลยมันดูแบบอธิบายไม่ถูกอันนี้คือภาพของนางาซากิก่อนที่จะโดนบอมนะแล้วเขาก็ให้ดูว่าตรงนี้คือไฮโปเซนเตอร์ก็คือน่าจะเป็นจุดที่แบบลงแล้วก็ระเบิดก็พอดูแล้วมันก็แบบค่อนข้างหดหู่นะผมเลยไม่อยากถ่ายทั้งหมดมาให้ทุกคนดูนะคือมันเป็นมีการประมวลภาพมีการเล่าเหตุการณ์นะทุกอย่างละเอียดมากแต่ผมคิดว่าอยากให้ทุกคนมาเห็นภาพด้วยตัวเองมากกว่าหลักๆเราอาจจะมานำเสนอเป็นสตอรี่ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์แค่นั้นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบาดแผลนะฮะจากสงครามที่เคยเกิดขึ้นซึ่งเราก็ได้แต่คาดหวังนะว่าอยากให้โลกเราเนี่ยมันมีแต่ความสงบสุขมีพีซแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เด็กนักเรียนมาแบบเยอะมากเยอะมหาศาลนะเขาคงมาทัศนศึกษาแหละคือประเทศญี่ปุ่นเองเขาก็คงอยากให้เยาวชนในชาติเขาได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะฮะเขาก็จะมีมิวเซียมดีๆแบบนี้เยอะมากทุกจังหวัดเลยคือเท่าที่ผมไปเนี่ยมิวเซียมญี่ปุ่นนี่คือสร้างสรรค์มากนะทุกที่ทำดีทำละเอียดทำแบบสุดยอดหมดทุกแห่งนะฮะที่สุดท้ายครับที่เราจะไปในนางาซากินะครับนั่นคือสวนสันติภาพของนางาซากิเดี๋ยวเดินไปใกล้ๆมันอยู่ติดกันเลยนั่นแหละไปและที่สุดท้ายของเราครับพีชพาร์คสวนสันติภาพที่นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะสามารถมาไว้อะไรเขาจะเห็นไหมเขาจะมีคนเอานกกระเรียนมาแขวนนะมีดอกไม้มาวางเนี่ยตรงเนี้ยและสถานที่สุดท้ายของเราครับนี่คือนางาซากิพีชพาร์คนะหรือสวนสันติภาพแห่งนางาซากิตั้งอยู่บริเวณทางตอนเหนือของเมืองนะครับถูกสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองโดยภายในสวนแห่งนี้จะมีรูปปั้นเกี่ยวกับสันติภาพมากมายเต็มไปหมดเลยนะและหนึ่งในรูปปั้นที่สำคัญที่สุดก็คือรูปปั้นทองสำริดสูง10 เมตรซึ่งมือขวานะครับจะชี้ขึ้นด้านบนบ่งบอกถึงภัยคุกคามจากอาวุธนิวเคลียร์ส่วนมือซ้ายเนี่ยนะครับจะยื่นออกมาครับสื่อถึงความเงียบสงบและสันติภาพของโลกนอกจากนี้ครับบริเวณด้านหลังของสวนเนี่ยก็จะมีเสาสีดำเป็นจุดที่แสดงตำแหน่งของระเบิดนิวเคลียร์ลงด้วยนะซึ่งจริงๆเนี่ยผมถือว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ค่อนข้างสงบนะครับเราสามารถมาเดินเล่นมาถ่ายรูปแล้วก็มารำลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้เช่นกันครับ จบแล้วครับทุกคนทริป2 วัน 1 คืนนางาซากินะครับเป็น1จังหวัดที่ผมชอบนะที่มารอบที่2แล้วคือจริงๆต้องบอกว่าวันนี้เราเน้นเที่ยวในเมืองนะฮะคุณก็จะได้เห็นว่าแบบในเมืองเองก็มีจุดถ่ายรูปมีแหล่งย่านของกินที่มีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยแต่จริงๆนางาซากิไม่ได้มีแค่นี้นะครับจริงๆแล้วยังมีแบบว่าที่เที่ยวแปลกๆเช่นแบบเกาะร้างเกาะฮาจิมะนะครับหรือมีอีกเกาะหนึ่งที่เราเคยไปมาไม่รู้ว่าตอนนี้ออนไปหรือยังแล้วก็ยังมีพวกทะเลอีกนะครับที่แบบสวยๆเลยครับสามารถไปเที่ยวได้นะฮะก็ใครอยากลองมานะครับเที่ยวคิวชูนะก็อย่าลืมแวะมานางาซากิด้วยนะครับและสุดท้ายครับผมอยากแนะนำทุกคนนะฮะมาเที่ยวทั้งทีนะครับนี่พกมาเลยครับบัตรเดียวครับ U-Trip นะฮะก็บัตรเดียวนะครับไม่ต้องพกเงินสดนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องการแลกเงินนะฮะแล้วก็ที่สำคัญได้เรทที่ดีที่สุดด้วยและอย่างสุดท้ายครับนั่นก็คือ
ได้แคชแบ็กกลับมาด้วยทุกครั้งที่มีการใช้จ่ายนั่นเองนะฮะบอกเลยนะครับว่าง่ายสะดวกมากใครยังไม่เคยใช้พวก Travel Card เนี่ยผมอยากให้ลองนะเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งออปชันนะครับสำหรับการเดินทางมาเที่ยวต่างประเทศที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้นนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับการสมัครเองเนี่ยก็ง่ายมากครับเพียงแค่เราโหลดแอป YouTrip มานะพอโหลดมาเสร็จปุ๊บนะครับสมัครกรอกข้อมูลเสร็จใช่ไหมยืนยันตัวตนนะครับรอ 5-7 วันบัตรนี้ครับจะส่งมาที่บ้านของคุณครับแบบที่ผมสมัครแบบนี้เลยเรียกได้ว่าใช้ง่ายตั้งแต่ตอนใช้และตอนสมัครก็ยังง่ายอีกนะฮะก็ YouTrip นี้ทั้งทริปนะฮะใครอยากลองไปสมัครตอนนี้เลยครับแล้วก็สุดท้ายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไปก่อนครับบ๊ายบาย